กล่องคันเร่งไฟฟ้าไอเทมยอดฮิตสมัยก่อนที่มีทั้งของจริงและของปลอมที่ข้างในไม่มีกลไกอะไรเลยซึ่งทุกคนก็รู้กันดีนะครับว่ามันไม่ได้ทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ดีขึ้นอย่างชัดเจนย้ำนะครับแรงม้าแรงบิดไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่เป็นตัวช่วยด้านความรู้สึกเพียงเท่านั้นแต่จะว่าไปถ้าเราเหยียบเท่าเดิมนะครับแต่แรงม้าแรงกว่าเดิมแสดงว่ามีผลละสิเอ้าสรุปมีหรือไม่มีกันแน่แล้วปี 2024 คันเร่งไฟฟ้ายังเป็นสิ่งจำเป็นหรือไม่หรือบางคนบอกว่ารีแมปก็พอคันเร่งก็ไวอยู่แล้วเรามาดูเหตุผลกันครับว่ามันต่างกันยังไงครับก่อนอื่นเรามาดูการทำงานของคันเร่งกันก่อนครับคือในรถยุค 90 ครับมักจะเป็นคันเร่งสายหลักการก็คือการใช้สายสลิงต่อจากแป้นเหยียบไปยังลิ้นปี่ผีเสื้อนะครับหรือไปยังปั๊มของเครื่องยนต์ดีเซลเพื่อควบคุมการเร่งของเครื่องยนต์ถ้าลิ้นปี่ผีเสื้อปิดนะครับก็จะใช้อากาศเข้าผ่านทางพอร์ตเดินเบาเพื่อไม่ให้เครื่องยนต์ดับโดยในรถเบนซินเครื่องยนต์จะคำนวณการฉีดน้ำมันจากปริมาณอากาศแต่ในรถดีเซลจะควบคุมโดยการฉีดน้ำมันสายคันเร่งนะครับจะสั่งให้ปั๊มปล่อยน้ำมันเยอะเพื่อเร่งรอบเครื่องคันเร่งตอบสนองได้ดีกว่าเพราะเป็นการสั่งงานโดยตรงไม่มีกลไกอะไรมาลดทอนคำสั่งของเรานั่นเองครับแต่ในยุคต่อมาจนถึงสมัยนี้นะครับรถส่วนใหญ่จะเป็นคันเร่งไฟฟ้าเพื่อใช้เซ็นเซอร์วัดการเหยียบคันเร่งและส่งข้อมูลไปยังกล่อง ECU ครับเพื่อควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ซึ่งเรียกได้ว่ากล่องจะสามารถควบคุมเครื่องยนต์ได้ทั้งหมดอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองโดยที่เราเป็นคนควบคุมคันเร่งอีกทีนะครับแต่ก็นั่นแหละครับคือสิ่งที่ขาซิ่งไม่ชอบเพราะว่าบางทีการจูนคันเร่งมาให้ประหยัดน้ำมันทำให้รถดูเหมือนอืดถ้าอยากขับเร็วๆก็ต้องจุ่มคันเร่งเยอะๆอาจจะไม่โดนใจขาซิ่งกันเท่าไหร่นะครับซึ่งยุคหนึ่งนะครับจะมีคนนิยมแปลงคันเร่งกลับมาเป็นแบบสายกันเยอะเพราะว่าแบบไฟฟ้าไม่ทันใจขาซิ่งนั่นเองแต่ก็แลกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สามารถใส่ระบบต่างๆเข้าไปได้เช่นกล่องควบคุมการลื่นถลายที่ทำงานโดยการเพิ่มลดคันเร่งแบบอัตโนมัตินั่นเองจนมาได้พบกับกล่องคันเร่งไฟฟ้าคืออุปกรณ์ที่ใช้การปรับแต่งการตอบสนองของคันเร่งให้ไวขึ้นหรือว่าช้าลงโดยไม่ต้องไปยุ่งกับเครื่องยนต์นะครับวิธีการทำงานของมันก็คือการปรับสัญญาณจากเซ็นเซอร์คันเร่งก่อนที่จะส่งไปยัง ECU หรือกล่องควบคุมเครื่องยนต์เมื่อเรากดคันเร่งนะครับกล่องนี้จะช่วยขยายหรือปรับแต่งสัญญาณทำให้ ECU นะครับสั่งการให้ปีกผีเสื้อเปิดได้เร็วขึ้นกว่าปกติทำให้เมื่อเหยียบคันเร่งนิดเดียวเครื่องยนต์จะตอบสนองไวเท่ากับการเราเหยียบคันเร่งเยอะพูดง่ายๆนะครับก็คือเราไปหลอกรถว่าเราเหยียบคันเร่งเยอะนั่นเองครับเช่นปกติคันเร่งรถอาจจะไล่ไปจาก0 1 2 3จนไปถึง 100% นะครับตามเปอร์เซ็นต์การเหยียบคันเร่งแต่หลังจากมาใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้ามันจะหลอกสัญญาณเป็น0 2 5 10 15 20จนไปถึง100นะครับซึ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันเร็วขึ้นนะครับแต่จริงๆมันเป็นแค่การหลอกสัญญาณต้องบอกว่าหลายคนเข้าใจกันแบบนี้และมันก็เป็นการเข้าใจที่ถูกต้องแล้วครับแต่ที่แตกต่างกันก็คือกล่องคันเร่งไฟฟ้ามีขายอยู่เกลื่อนมากๆครับและที่มันหลอกสัญญาณแบบนั้นก็มีอยู่หลายยี่ห้อมากๆเหมือนกันแต่มันก็มีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อนะครับที่มันแตกต่างจากการหลอกสัญญาณคือการปรับกราฟคันเร่งไฟฟ้าปกติคันเร่งไฟฟ้าจะมีกราฟอยู่ในตัวของมันถ้าใส่กล่องหลอกมันก็จะพากันหลอกหมดแต่นี้เป็นการเขียนกราฟขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นให้การตอบสนองที่ดีกว่าไม่ใช่แค่หลอกสัญญาณกันง่ายๆส่วนใหญ่นะครับจะต้องมีชิปเซตที่ใช้ควบคุมระบบไมโครคอนโทรลเลอร์กล่องที่ว่านี้นะครับก็จะมีราคาค่าตัวแตกต่างกันออกไปมีทั้งถูกทั้งแพงตามยี่ห้อและคุณภาพกล่องคันเร่งไฟฟ้าสามารถเลือกได้ว่าจะให้คันเร่งไวขึ้นแค่ไหนและจะปรับได้ง่ายเพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นครับแต่ในสมัยนี้ยุคที่ร้านรีแมปหากันง่ายพอๆกับร้านสะดวกซื้อและราคาค่ารีแมปที่ถูกลงเรียกได้ว่าสเต็ปแรกของการแต่งรถคือการเข้าร้านรีแมปกันก่อนเลยนะครับซึ่งการรีแมปนอกจากการปรับแต่งส่วนผสมของน้ำมันอากาศองศาไฟและยังสามารถปรับความไวของคันเร่งได้อีกโดยการเข้าไปแก้ไขไฟในกล่อง ECU เพื่อให้คันเร่งตอบสนองได้ไวขึ้นตามที่จูนเนอร์เขาทำมานะครับซึ่งการปรับแต่งคันเร่งก็ช่วยให้ความรู้สึกแรงขึ้นได้เป็นหลักการเดียวกับกล่องคันเร่งนะครับแต่อันนี้เป็นการแก้ที่ตัวกล่อง ECU เลยแล้ว2แบบนี้มันต่างกันยังไงขอเริ่มที่ข้อดีของกล่องคันเร่งไฟฟ้ากันก่อนเลยนะครับคือไม่ต้องไปยุ่งกับตัวกล่อง ECU เป็นเพียงการต่อข้อมเท่านั้นเมื่อไม่ใช้งานก็สามารถถอดออกหรือไปขายต่อได้นะครับและกล่องคันเร่งนะครับยังมีลูกเล่นได้อีกเช่นบางตัวสามารถต่อแอปเพื่อปรับค่าเปอร์เซ็นต์ของคันเร่งได้หรือว่าจะเป็นการปรับโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันโหมดสปอร์ตแต่เน้นนะครับไม่ได้มีผลกับเครื่องยนต์โดยตรงแต่อาจจะส่งผลทางอ้อมเหมือนการปรับลักษณะการเหยียบคันเร่งของเรานั่นเองส่วนข้อดีของการรีแมปและปรับค่าคันเร่งด้วยคือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์จริงๆเพราะเป็นการจูนเครื่องยนต์โดยตรงนะครับเครื่องแรงขึ้นจริงพร้อมคันเร่งไวขึ้นด้วยแต่ก็มีข้อเสียนะครับเนื่องจากการแก้ไขกล่อง ECU อาจจะมีผลต่อประกันเครื่องยนต์และถ้ารีแมปผิดพลาดก็อาจจะทำให้กล่องพังมีค่าเสียหายไม่น้อยเลยทีเดียวและถ้ารีแมปไม่ดีรถก็อาจวิ่งแย่กว่าเดิมด้วยครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการปรับแต่งครับคือเราไม่สามารถแก้ไขคันเร่งได้เองต้องไปแก้ที่ร้านซึ่งจะปรับไปปรับมาไม่ได้เหมือนการใช้งานกล่องคันเร่งนะครับการแก้ไขก็แล้วแต่จะตกลงกับคนจูนไว้นะครับว่าแก้ไขได้กี่รอบในระยะเวลาเท่าไหร่และการปรับแก้ไขในแต่ละครั้งใช้เวลานานกว่าแบบกล่องคันเร่งแน่นอนครับสำหรับคุณแล้วคิดยังไงกับการปรับแต่งคิดว่าคันเร่งไฟฟ้ายังจำเป็นต้องใช้ไหมหรือว่ารีแมปพร้อมปรับคันเร่งในตัวก็พอแล้วหรือว่าจริงๆคันเร่งควรจะเป็น1 ต่อ 1ไม่ต้องมีระบบช่วยเหลืออะไรทั้งนั้นคุณคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับหรือว่าคุณสงสัยในหัวข้อไหนเกี่ยวกับยานยนต์สามารถคอมเมนต์ด้านใต้ได้เลยครับสำหรับวันนี้สยามมอเตอร์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ